สอนแบ่งปันวิธีสร้างแพทเทิร์นเสื้อแฟชั่นเป็นเสื้อคอกลมกว้างแขนกุดเป็นเสื้อทรงย้วยดูเทคนิคการเก็บรักแร้เก็บคอเสื้อให้คอเสื้อกระชับในส่วนของการแยกแพทเทิร์นทรงย้วยเทคนิคง่ายๆอยู่ในคลิปวิดีโอนี้บอกละเอียดทุกขั้นตอนไปเรียนรู้ศึกษาไปพร้อมๆกันนะคะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะเจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลค่ะช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะคลิปนี้จะพาเพื่อนๆสร้างเสื้อคอกลมแขนกุดตัวเสื้อจะย้วยนะคะออกบานย้วยๆมาดูวิธีขีดแยกแพทเทิร์นนะคะว่าเราจะแยกตรงไหนเสื้อถึงจะตกย้วยออกมาสวยนะคะสร้างแพทเทิร์นเสื้อตัวปล่อยนะคะแขนกุดขึ้นมาก่อนนะเพื่อนๆไปดูที่ EP 113นะคะสร้างแพทเทิร์นเสื้อคอกลมแขนกุดตัวปล่อยนะคะตัวนี้ก้อยลอกออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะให้ได้แบบรูปทรงลักษณะนี้นะสร้างเสื้อตัวปล่อยรอบรักแร้บวกอยู่ที่3เซนนะคะ3 cm ในส่วนของรักแร้เสื้อแขนกุดตัวปล่อยนะคะเรากำหนดความยาวของเสื้อขึ้นมาเท่าที่เราต้องการเลยตัวนี้ก้อยกำหนดความยาวเสื้ออยู่ที่เส้นสะโพกล่างนะคะต่ำจากเส้นสะโพกเล็กลงไปประมาณ8เซนอันนี้กำหนดความยาวของเสื้อลูกค้านะคะลูกค้ากำหนดความยาวมาให้อยู่ที่22นิ้วความยาวแล้วแต่ชอบตรงส่วนของเสื้อตัวนี้เขาจะคอค่อนข้างกว้างจะคล้ายๆกลมแบบถ่วงๆนิดหน่อยนะคะกลมห้อยแบบว่าแบบกลมแบบจะไม่อยู่ทีเดียวก็ไม่กลมทีเดียวนะคะสร้างเสร็จปรับไหล่ให้เรียบร้อยนะคะตัวนี้เป็นเสื้อตัวปล่อยเช็คไหล่เลยนะคะจากจุดนี้มาอันนี้ก็จะเช็คเป็นหลักนิ้วเลยนะจากจุดนี้ลงมา6นิ้วครึ่งชิ้นหน้าก็6นิ้วครึ่งเหมือนกันฉะนั้นเราจะปรับไหล่ให้ชิ้นหลังสูงกว่าชิ้นหน้า1เซนนะคะปรับด้านหน้าลงเลยค่ะ1เซนนะคะส่วนชิ้นหลังปรับขึ้น1เซนนะคะปรับขึ้น1เซนปรับไหล่ขึ้นชิ้นหน้าปรับลง1เซนนะคะปรับไหล่เลยลบเส้นเดิมออกนะเส้นเดิมเราไม่เอาเราก็ใช้เส้นใหม่ไปเลยค่ะไหล่หลังจะต้องสูงกว่าไหล่หน้า1เซนนะคะปรับเสร็จเรียบร้อยความยาวกำหนดขึ้นมาอันนี้กำหนดขึ้นมาก่อนนะความยาวค่อยว่ากันขีดเส้นแบบนี้เลยตัดแยกชิ้นส่วนออกไปในส่วนของรักแร้แขนกุดเราจะเก็บแขนอยู่ตรงวงแขนอยู่ที่1เซนนะคะแขนตรงเนี้ยเก็บมาหาเส้นยอดอกของอกสูงนะคะอกห่างอกสูงตรงจุดนี้เพราะว่าเราจะตัดแยกตรงจุดนี้ออกไปนะคะเราจะตัดแยกตรงจุดนี้ออกไปเพื่อที่จะตีชายให้ชายของเสื้อบานนะคะตรงนี้1เซนปรับลงมาแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะเก็บแบบนี้เลย1เซนนะนี่ค่ะในส่วนของคอก็เช่นกันนะคะจะเก็บอยู่ที่1เซนจากจุดตรงกลางเส้นคอนะขีดหาตรงนี้เลยนะคะนี่เลย1เซนนะคะ1เซนคอเขาจะกว้างนิดหนึ่งตรงส่วนของด้านหลังเราจะเจาะเป็นหยดน้ำนะคะเจาะเป็นหยดน้ำชิ้นหลังตัวนี้เขาก็จะแยกบานเหมือนกันจุดหน้าอกนะคะก็จะตัดแยกแบบนี้นะจากจุดหน้าอกตรงนี้เส้นหน้าอกเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงก็ตัดออกไปเลยนะคะกำหนดความยาวเสื้อเท่าที่เราต้องการนะคะอยากได้ยาวเราก็ขีดยาวลงไปอันนี้ตัวส่วนของชิ้นหลังนะคะจากจุดยอดอกขอโทษค่ะเส้นหน้าอกตรงนี้ให้วัดจากจุดนี้มาจุดนี้เท่าไหร่เราแบ่งครึ่งนะคะประมาณนี้เราจะเก็บเส้นรักแร้ตรงจุดนี้ด้านหลังนะคะเก็บรักแร้มาหาตรงจุดที่เราแบ่งครึ่งขีดมาหาเส้นหน้าอกแบบนี้นะคะแบบนี้นะ1เซนนะแล้วขีดตัวเส้นนี้ลงมายาวถึงเส้นชายนะคะเราจะตัดแยกนะเราจะตัดแยกตรงนี้สังเกตว่าตรงตัวเสื้อเขาจะตกห้อยย้วยตรงข้างรักแร้ก็คือตรงจุดนี้
ชิ้นหลังก็เช่นกันนะชิ้นหลังก็เช่นกันฉะนั้นเราจะตัดแยกตรงจุดนี้จากจุดหน้าอกห่างของเราที่เราขีดวัดมาจากจุดหน้าอกตรงนี้ตรงจุดอกห่างตรงนี้มาหาเส้นตะเข็บข้างกี่เซนเราแบ่งครึ่งจากจุดนี้มาจุดนี้แบ่งครึ่งนะคะนี่ค่ะขีดแบบนี้นะคะชิ้นหลังก็เช่นกันนะแบ่งครึ่งขีดหาเส้นรักแร้นะคะแบบนี้เราจะแยกย้วยตรงตกเส้นนี้นะคะถ้าไม่ทันแคปหน้าจอไว้นะคะเราจะแยกตรงจุดนี้ต่อมาเราจะปิดเกล็ดของส่วนแขนแล้วก็คอนะคะปิดตรงนี้ปิดตรงนี้ปิดตรงนี้ตัดแยกออกไปในส่วนของชิ้นหน้าชิ้นหลังเราจะตัดตรงนี้แยกออกไปเพื่อที่จะปิดเกล็ดนะคะค่อยว่ากันโอเคชิ้นหลังปิดเข้ามาเลยค่ะในส่วนของเกล็ดนะก็ขออนุญาตตัดกระดาษก่อนนะคะเพราะว่าพับกระดาษเข้าไปเขาจะแข็งต้องตัดออกไปเขาจะเรียบกว่าจะทำง่ายด้วยนี่ค่ะไม่งงนะอันนี้ชิ้นหลังนะคะตรงนี้เขาแยกออกไปส่วนของชายเราค่อยว่ากันอันนี้ชิ้นหลังเสร็จแล้วต่อมาเราจะมาปิดชิ้นส่วนของชิ้นหน้านะคะขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะอย่าเพิ่งเวียนหัวนะตรงส่วนของคอจะต้องเก็บนะคะรักแร้คอเก็บ1 เซนรักแร้เก็บ1 เซนนะคะปิดเลยค่ะเราจะวาดคอตัวนี้จะกว้างประมาณให้เราวาดคอกว้างเท่าที่เราต้องการนะคะถ้าเราผอมก็ไม่ต้องไปทำคอกว้างเยอะนะก็จะวัดจากจุดปุ่มคอตรงนี้ออกมาในส่วนของคอกว้างนะคะประมาณ5 เซน5 เซนนะคะตรงจุดนี้5 เซนในส่วนของคอลึกนะคะตรงคอที่เราปิดแล้วเรียบร้อยจะเป็นเส้นลักษณะนี้นะคะเพื่อนขาเวลาเราปิดเวลาเราเก็บคอทุกคอนะคะเวลาเราปิดกระดาษเก็บคอเขาจะเป็นรูปทรงแบบนี้นี่ค่ะเราก็ใช้ขีดไม้บรรทัดขีดเส้นตรงจากเส้นสันทบกระดาษที่ตรงชิ้นหน้าด้านล่างตรงนี้ขีดเส้นขึ้นไปแล้วก็จะเกิดเส้นลักษณะนี้นะเราจะเกิดเส้นลักษณะนี้ในส่วนของคอความลึกของคอนะคะเราอยากได้คอลึกแค่ไหนเราก็สังเกตจากจุดตรงอกสูงของเรายอดอกของเราอะถ้าเราทำลึกมากจะโป๊ไปไหมตรงนี้พิจารณาตรงนี้ของเราเองนะคะดูสัดส่วนสวดทรงของเรานะคะวัดตรงนี้ก็จะวัดลงมาอยู่ที่9 เซนนะคะจากจุดนี้ลงมา9 เซนนี่ค่ะติ๊กเอาไว้ขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะใช้ไม้บรรทัดยูเคิร์ฟนะคะวางให้ได้รูปทรงลักษณะคอตามหน้าปกเห็นไหมคะแบบนี้เลยวางแบบนี้นะคะไม้บรรทัดหัวนกแก้วเราเนี่ยนี่เลยถ้ากลัวคอเขาจะลึกแล้วก็เถิบขึ้นมา7 เซน8 เซน9 เซนลึกตามสัดส่วนนะคะในส่วนของคอลึกนะคอกว้างถ้าเราตัวผอมก็3 เซน4 เซน5 เซนตามสัดส่วนของเรานะคะแล้วแต่ชอบในส่วนของแขนตัวนี้เราจะทำเป็นแขนล้ำหรือเป็นแขนปกติแขนในตัวพอดีไหล่เราก็ใช้เส้นเดิมนะคะอันนี้ก็จะบอกเป็น2 แบบเหมือนเดิมอย่างที่ก้อยพาทำนะเพราะความชอบของเรามันไม่เหมือนกันนะอันนี้เป็นเส้นไหล่ปกติของเรานะคะถ้าเราอยากได้แขนล้ำเราก็ขีดเข้ามา1 เซนครึ่งหรือ2 เซนแล้วแต่เรานะคะนี่ค่ะขีดเข้ามา1 เซนครึ่งแล้วเราก็ขีดปรับโค้งแขนให้สวยงามในส่วนของแขนล้ำนะคะแขนกุดนะนี่ค่ะให้สวยงามนี่ค่ะนี่เลยจะกินเส้นบ่าบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไรนะคะในส่วนของแขนล้ำเสื้อแขนกุดนะคะกินเส้นบ่าบ้างนิดๆน้อยๆไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเราไม่ได้เข้าแขนจะไม่มีการรั้งและตรึงอยู่แล้วพอเราวาดคอในส่วนของชิ้นหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยเรานำชิ้นหลังเรามาทาบเลยนะคะ
นี่เลยนี่ค่ะตรงรักแร้ที่เราปิดตรงนี้เราก็ต้องแต่งนะคะเดี๋ยวเราค่อยแต่งพับเส้นไหลเลยนะคะพับในส่วนของเส้นไหลมาวางทาบกับคอชิ้นหน้านะคะมาวางทาบกับคอชิ้นหน้านี่ค่ะในส่วนของความกว้างของคอด้านหน้าออกไปเท่าไหร่ด้านหลังเราก็ต้องออกไปให้เท่ากันติ๊กเอาไว้ในส่วนของคอติ๊กเอาไว้ในส่วนของแขนล้ำนี่ค่ะเราก็แต่งเส้นไหลแต่งเลยนะคะปักให้ตรงก่อนนี่เลยนี่ค่ะแต่งเส้นไหลในส่วนของรักแร้นะคะเราแต่งใหม่เลยไซส์เขาใหญ่ไปเป็นแขนกุดนะคะนี่ค่ะเราแต่งเส้นเกาเส้นให้สวยนี่ค่ะในส่วนของแขนธรรมดานะคะอันนี้ในส่วนของแขนปกติแขนกุดปกติไม่ได้ล้ำนะคะแล้วขีดเส้นล้ำส่วนที่เราจะใช้เป็นแขนล้ำแล้วก็ขีดแต่งเข้าไปในส่วนของชิ้นหลังกินบ่าหลังไปนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องไปกลัวหลังเพราะว่าเขาไม่มีแขนนี่ค่ะเราจะตัดแขนธรรมดาเราก็ใช้เส้นด้านนอกนะคะเราจะตัดแขนล้ำเราก็ใช้แขนด้านในในส่วนของคอนะคะคอตัวนี้ด้านหลังวัดลงไปเลยนะคะในจุดนี้วัดลงไปเลยค่ะ3 เซนนะคะจากจุดนี้จากคอหลังลึก3 เซนนี่ค่ะแล้วเราก็เอาไม้บรรทัดหัวนกแก้วเราวางเลยนะคะจากจุดนี้วางให้ได้ระดับนะคะนี่ค่ะคอเขาจะกว้างนิดนึงนี่ค่ะตรงมุมนี้เอาที่พอเหมาะมือเรานะคะทุกส่วนของไม้บรรทัดน่ะเขาจะใช้ได้หมดนะนี่ค่ะเขาจะใช้ได้หมดเลยส่วนมากก็ไม่ชอบใช้หรอกเวลาโค้งคอจะใช้ด้านหลังจะใช้มือตวัดเอาทุกส่วนจะมีประโยชน์หมดตรงนี้ก็ได้นะคะในส่วนการโค้งคอด้านหลังนะหรือเราจะใช้มุมนี้ก็ได้แล้วแต่เรานี่ค่ะโค้งตวัดไปแบบนี้นะคะในส่วนของด้านหลังเขาจะเจาะหยดน้ำวัดจากเส้นคอที่เราขีดโค้งแล้วเรียบร้อยลงไปประมาณ5 เซนนะคะ5 เซน5 เซน6 เซน7 เซน8 เซนแล้วแต่เราแล้วแต่ชอบเราจะได้ใส่ให้สะดวกให้ง่ายสวมใส่ได้ง่ายขึ้นก็คือบางทีเราทำเผ้าทำผมเนาะสวมใส่จะได้ง่ายหน่อยเราก็ใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้วเราตรงบางส่วนที่เขาโค้งงอเนี่ยนี่ค่ะวาดไปเลยนี่ค่ะมันขึ้นอยู่กับมือเราจะตวัดในส่วนของไม้บรรทัดเราก็จะได้ในส่วนของคอด้านหลังที่เราจะเจาะหยดน้ำเป็นรูปทรงหยดน้ำนะคะนี่ค่ะเลยแบบนี้นะต่อมาเราจะมาแยกของส่วนชายที่เราต้องการแล้วเรียบร้อยนะคะตัวแขนเสื้อตัวนี้โค้งเสร็จเรียบร้อยก็จะตัดออกไปนะคะนี่ค่ะค่อยตัดออกไปเลยนะคะจะตัดชิ้นด้านนอกเวลาจะตัดแขนล้ำเราค่อยกิ้งเข้าไปนะแต่ตัวนี้ก็จะแยกให้เพื่อนๆดูนะคอเราจะไปกุ้นหรือหลบสาบก็ได้แล้วแต่เรานะคะในส่วนของคอนะพอเราแยกตัดเสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะแยกตรงส่วนของข้างเพราะว่าเขาแยกย้วยตรงข้างเขาจะไม่มาแยกย้วยตรงชิ้นหน้าเขาจะไม่มาแยกย้วยตรงสันทบด้านหน้าและชิ้นหลังนะเขาจะไม่ยุ่งตรงนี้เขาจะแยกตรงด้านข้างเพื่อที่จะเสริมออกไปให้เขาดีดย้วยออกไปนะคะนี่ค่ะอันนี้ชิ้นหน้านะคะนี่เลยนี่ชิ้นหลังก็เช่นกันนี่เลยนี่ค่ะเราจะดีดย้วยตรงนี้ออกไปเราจะเสริมกระดาษนี่ค่ะเขาจะตกย้วยตรงนี้พอดีตรงนี้แลดูน้อยไปตัดอีกสักหน่อยหนึ่งนี่ค่ะใช้ดุลพินิจของเรานะคะเพื่อนค่ะใช้ดุลพินิจของเราชิ้นหลังเช่นกันนี่ค่ะเสริมเขาออกไปแบบนี้เดี๋ยวก็จะกะให้ดูนะก็จะใช้หนังสือพิมพ์รองในส่วนของด้านล่างนะคะจะได้เห็นเป็นเส้นต่างนะ
จะได้มองเห็นชัดๆนี่ค่ะมองเห็นกันอยู่เนาะนี่ค่ะเราเริ่มเลยเราเริ่มจากจุดนี้ก่อนนะคะจุดนี้ไปก่อนคือตรงช่องของที่เราปิดคอแล้วก็แขนตรงนี้เราแยกเรียบนะคะเราปิดเสร็จเราแยกตรงนี้เขาแยกออกไปกี่เซนมันแต่ละท่านอาจจะไม่เท่ากันจะไม่มีจำนวนตัวเลขบอกนะคะในส่วนของเกล็ดนี้ในส่วนของจีบตรงที่เราปิดแขนแล้วก็หน้าอกแล้วตัดแยกเรียบตรงนี้ไม่มีตัวเลขบอกนะคะเขาแยกบานเรียบเท่าไหร่ช่างเขาตัวเลขจะไม่เท่ากันนะปล่อยเขาเพราะว่าเขาเป็นชายเสื้อทรงบานตัวหลวมนะในส่วนของเส้นนี้นะทีนี้เราต้องการให้เขาดีดย้วยออกไปนี่ค่ะให้ตรงนี้เขาตกตรงผ้าเกณฑ์เฉลียงตรงจุดนี้เกณฑ์ให้สังเกตจากริมกระดาษนะคะนี่ค่ะอันนี้เราวางเส้นตรงถูกต้องไหมคะตรงกระดาษที่เราวางแพทเทิร์นตรงนี้ตรงกระดาษหนังสือพิมพ์เป็นเส้นตรงคือตรงจุดนี้ทีนี้ตรงข้างเราต้องการให้เขาตกเป็นเกณฑ์ผ้าเฉลียงเกณฑ์ผ้าเฉลียง45องศาเราก็สังเกตจากจุดของมุมกระดาษตรงจุดนี้ถูกต้องไหมคะคือตรงนี้คือมุมกระดาษเกณฑ์45องศา 100% อยู่แล้วตรงมุมตรงกระดาษตรงนี้นะคะนี่ค่ะสันทบตรงนี้นี่เลยนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะพับให้เขาเป็นแนวนี่เกณฑ์45องศาผ้าเฉลียงเราต้องการให้ตรงข้างตรงเอียงข้างยื้งข้างตรงนี้เข้าตกเกณฑ์ผ้าเฉลียงนี่ค่ะเราก็ดึงออกมาเลยนะคะเนี่ยตรงจุดนี้นี่ดึงออกมาเลยนี่ค่ะเห็นไหมคะแต่เราจะไม่ยุ่งตรงส่วนของตรงกลางหน้าเราจะไม่ยุ่งเพราะว่ากลางหน้าเขาจะเป็นผ้าตามอยู่แล้วตรงเนี้ยเราจะต้องการให้เขาดีดตรงข้างเพื่อที่จะให้ตกผ้าเฉลียงตรงนี้ตกผ้าเฉลียงแน่นอน100%เพราะว่าเป็นมุมกระดาษตรงนี้ที่เราพับออกมาเราสังเกตง่ายๆมือใหม่จะไม่ค่อยนั่นให้ทำวิธีนี้นะคะเราจะได้รู้ว่าเวลาเราไปตัดผ้ามันจะตกเกณฑ์ผ้าเฉลียงอยู่แล้วเวลาเราแยกกระดาษนะคะเราต้องการให้เขาตกย้วยตรงไหนเราตัดแยกตรงนั้นเลยนะคะนี่ค่ะนี่เลยจะไม่มีจำนวนตัวเลขบอกนะคะเราไม่มีจำนวนตัวเลขบอกนะเราใช้แพทเทิร์นของเราสังเกตเลยว่ามันตกตรงเฉลียงเกณฑ์45องศาตรงเส้นไหนก็คือตรงตะเข็บข้างตรงจุดนี้นี่เลยตรงฝั่งนี้ก็ยังจะเป็นผ้าตามนะคะก็ยังคงเป็นผ้าตามแพทเทิร์นเสื้อตัวนี้ชิ้นหน้าและชิ้นหลังเท่ากันนะคะตอนที่เราสร้างพอเราแยกชิ้นหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะนำชิ้นหน้าเป็นหลักเป็นเกณฑ์ในการแยกนะคะเดี๋ยวตัวนี้ตัดออกไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยแต่งเส้นนะคะเดี๋ยวค่อยแต่งเส้นจะพามือใหม่ทำตัดใส่ให้สวยเลยนะคะเอาชิ้นนี้ทิ้งไปชิ้นหลังเราก็วางเหมือนชิ้นหน้านะคะในส่วนของกลางหลังเราวางเส้นตรงเป็นเกณฑ์ไว้ก่อนคือจุดนี้นี่ค่ะอันนี้เส้นตรงนะเราปิดรักแร้เสร็จเขาแยกเรียบเขาแยกออกไปเท่าไหร่ช่างเขาขอให้กระดาษเรียบเป็นใช้ได้เพราะเราปิดเกล็ดรักแร้ตรงนี้แล้วนะคะนี่เลยอันนี้เป็นเส้นตรงนะนี่ค่ะตรงมุมกระดาษตรงเกณฑ์45องศาเราขีดเส้นไว้ก่อนเลยนะคะตรงเกณฑ์ตรงนี้คือมุมเกณฑ์45องศาก็คือเกณฑ์ผ้าเฉลียงนะเราขีดเส้นนำไว้ก่อนเลยนี่ค่ะแล้วก็แยกแพทเทิร์นเราออกไปนี่ค่ะให้เขาตกตรงเฉลียงเหมือนชิ้นหน้าตรงนี้นะคะให้เขาตกเฉลียงนะ
แล้วเราก็วัดเลยว่าชิ้นหน้าจากจุดนี้มากี่เซนจุดนี้กี่เซนชิ้นหลังก็ทำเท่ากันกับชิ้นหน้านะคะวัดเลยจุดนี้ชิ้นหน้าที่เราแปะแล้ว12เซนจากจุดนี้มากี่เซนก็ทำเท่ากันนะคะจากจุดนี้มา12เซนตรงนี้นี่ค่ะแล้วก็วางเลยเราจะได้เกณฑ์ผ้าที่สม่ำเสมอกันนะคะไม่ว่าจะเป็นชิ้นหน้าหรือชิ้นหลังแต่ถ้าเราไปวางผ้าโดยที่ไม่มีตัวนำมันก็จะโอกาสที่จะไม่สวยก็มีนะถ้าเราทำแบบนี้คือมันแน่นอนกว่านะคะ12เซนจากจุดนี้เราก็วัดเลยในส่วนของชิ้นหน้าเท่าไหร่19เซนเราก็วัดมา19เซนเช่นกันจากจุดนี้นะให้เขามีที่มานะคะนี่เลยพอเราแยกเสร็จแล้วเรียบร้อยตัดแต่งกระดาษก็ออกไปเลยนะคะเราดูของแพทเทิร์นตัวเสื้อที่เราแยกเป็นหลักไว้ก่อนนะคะเพราะเราจะต้องแต่งเส้นนะคะอันนี้ตัดออกไปเลยนี่ค่ะตรงแขนที่เราแยกออกไปแล้วตรงนี้ก็จะเส้นไม่สวยอันนี้เราขีดใหม่นะคะแต่งใหม่นะนี่เลยชิ้นหน้าก็เช่นกันนะคะเราก็แต่งรักแร้เข้าใหม่นี่เลยตัดออกไปเลยนะคะในส่วนของตะเข็บข้างเราใช้เกณฑ์แพทเทิร์นเดิมเราอยู่นะเราใช้แพทเทิร์นเดิมเราอยู่ในส่วนของตะเข็บข้างชิ้นหน้าและชิ้นหลังก็ขออนุญาตจัดแจงก่อนนะตัดออกไปก่อนนี่ค่ะนี่ค่ะแล้วเรานำตะเข็บข้างทั้งสองข้างมาวางชนกันตรงนี้คือส่วนของรักแร้เห็นไหมคะนี่ค่ะในส่วนของรักแร้เนาะแล้วก็สก๊อตเทปติดไว้ก่อนเราจะปรับชายจะต้องมีการอันนี้คือส่วนของชายเสื้อเราจะต้องปรับชายเราจะใช้เส้นตรงแบบขีดตามแนวแบบนี้ไม่ได้นะอันนี้เราจะขีดเป็นแนวทางไว้ก่อนนะขีดเป็นแนวไว้ก่อนนะคะนี่คือเส้นความยาวปกติของชายเสื้อเราที่ยังไม่ได้แต่งนะที่ยังไม่ได้แต่งนะเราขีดให้ดูเป็นแนวไว้ก่อนเดี๋ยวอยู่ดีๆไปแต่งเลยเดี๋ยวเพื่อนๆมือใหม่จะงงนะอันนี้เป็นเส้นเดิมปกติของเราที่ยังไม่ได้แต่งชายเสื้อนะคะนี่เป็นเส้นเดิมเราใช้ขีดโค้งตามเส้นแพทเทิร์นเดิมสีขาวของเราในส่วนของตะเข็บข้างนะคะเสื้อทรงย้วยอย่างนี้เราจะจำเป็นจะต้องเก็บของด้านของชายข้างของเสื้อขึ้นมาค่อนข้างเยอะหน่อยฉะนั้นก็จะวัดจากจุดนี้ขึ้นมา4เซนจากจุดนี้ขึ้นมาคือตะเข็บข้างตัวนี้เป็นเส้นตรงตอนแรกที่เราสร้างขึ้นมาคือที่เรากำหนดความยาวของเสื้อขึ้นมานะคะเราขีดเป็นเส้นตรงยังไม่มีการปรับแต่งชายเสื้อใดๆทั้งสิ้นพอเราแยกย้วยเสร็จเราจะปรับขึ้นมา4เซนนะคะปรับขึ้นมา4เซนตรงจุดนี้เราจะขีดเรียวนะคะเราจะใช้แต่งเรียวเพราะว่าตรงนี้เขาตกเกณฑ์ผ้าเฉลียงเวลาเราไปวางผ้าเขาจะห้อยยาวถ่วงยุงลงมาค่อนข้างเยอะถ้าเราไม่มีการปรับแต่งเสื้อฉะนั้นเราจะต้องเก็บขึ้นมาค่อนข้างเยอะหน่อยค่อยเก็บขึ้นมา4เซนแล้วขีดแต่งนะคะนี่ค่ะขีดแต่งแบบนี้เรียวหาจากจุดที่เราเส้นนี้นะคะเราจำเป็นจะต้องปรับขึ้นนะคะผ้าเฉลียงเขาจะห้อยลงมาค่อนข้างเยอะอันนี้เลยพอตัดเสร็จแล้วแต่งเสร็จแล้วเราตัดออกไปเลยนะคะตัดออกไปเลยในส่วนของชายเสื้อตรงที่เขาตกเกลียนผ้าเฉลียงเขาจะห้อยลงมาค่อนข้างเยอะนะคะเวลาเราไปวางผ้าจริงๆนะกระดาษนะเขาแข็งเขาไม่ห้อยลงไปหรอกแต่ตัวเนื้อผ้าเราเขาจะห้อยเวลาเราไปตัดจริงๆแล้วนะนี่ค่ะนี่ค่ะเราก็จะตกผ้าตกย้วยพอเราแต่งชายตรงนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยเราต้องการให้เขาสั้นยาวต่างระดับกันกี่นิ้วกี่เซนเราก็วัดขึ้นมาเลยจากจุดนี้ตามหน้าปกนะคะความยาวของตัวเสื้อนะคะ
ความยาวของเสื้อก็จะห่างกันอยู่ที่ประมาณ7 เซนนะคะประมาณนี้นะ7 เซน2 นิ้วครึ่งประมาณนั้นนะคะประมาณ7 เซนนี่เลยเราก็ขีดไล่เลยนะคะขีดไล่เลยเป็นสีแดงแล้วกันเนาะแต่งเลยชายเสื้อนะคะชั้นที่2ที่เราจะทำให้เข้าห่างกันนะนี่ค่ะในส่วนของการหลบสาบเสื้อตัวนี้เขาจะเป็น2 ชั้นถูกต้องไหมคะเราไม่ต้องไปตัดสาบนะเราใช้หลบสาบในตัวเสื้อของเขาเลยเพราะว่าเข้า2 ชั้นนะเพื่อนๆไม่งงนะคะตัวนี้ถ้าทำแพทเทิร์นเสร็จแล้วเวลาเย็บนะคะจะง่ายแต่เวลาทำแพทเทิร์นจะค่อนข้างจุกจิกนิดนึงแต่ทำแพทเทิร์นเสร็จแล้วไปตัดจะเย็บง่ายนะคะเป็นเสื้อ2 ชั้นเรากลับสาบแขนคอในตัวของเขาเลยเพราะเขาเป็น2 ชั้นนะไม่ต้องไปตัดสาบอีกแล้วนะนี่ค่ะนี่เลยนี่ก็จะเป็นชั้นที่2ของเสื้อของเรานะคะนี่เลยเราก็ตัดเขาออกไปนี่ค่ะเราก็จะได้เสื้อแขนกุดตกย้วยเฉพาะด้านข้างตรงส่วนของด้านหน้ากลางหน้าเราก็จะไม่ตกย้วยยังจะเป็นเส้นตรงของผ้าตามอยู่ชิ้นหน้าและชิ้นหลังก็จะเป็นเช่นกันนะคะเพราะว่าเราจะแยกย้วยตรงด้านข้างเพื่อนๆงงไหมคะลองทำดูนะคะเสื้อเม็ดใส่สบายเนาะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามช่องเอาไว้นะคะก้อยลงคลิปการทำแพทเทิร์นให้เพื่อนๆดูทุกวันจะแบ่งปันให้เพื่อนๆดูทุกวันนะคะเจอกันใหม่คลิป